ยน้องเราดึกสองเราดึกสองสามสี่ลบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนางลำค่อยยังไม่ได้ถามเลยเอาเพลงไหนครับเพลงเมื่อกี้ใช่ไหมครับเพลงนี้แล้วต่อเพลงไหนครับเพลงนี้เพลงเดียวบอกอ๋อโอเคบอกนะเด้อเพลงยังกระไดพาตะย่อมือไหวอยู่นั่นแหละคุณลุงจัดเลย3 เพลงฉลองด้วยวันนี้3 เพลงเลย
ย่อมือใส่นอเนื้อเสียนลูกขอเรียนอัญเชิญมาประทับดงจำปานีประทับดงจำปานี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็รำให้กับพี่สวรรญา เจ้าภาพนะคะ ส่งเครื่องเสียงใหม่ด้วย เจ้าภาพนะคะ คุณสรัญญานะคะร นะก็ถือโอ ำข กา อ ส พรนะคะร ค่ะ ำให้คุณสรัญญานะคะ ขอให้เจ้าภาพนะคะ ขอมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ